กเนี่ยพวกเราเนี่ยยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลยจู่ๆเนี่ยนางนี่ก็กลับมาด่าพวกเราอีกรอบว่ามึงทำให้เห็นสวยเลยทีนี้เราก็บอกอย่างนี้ว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ทำนะมีแต่น้องพวกเราเนี่ยช่วยกันทำทีนี้พวกเราช่วยกันทำอยู่จู่ๆมีนางคนหนึ่งกลับมาเหมือนเดิมแต่คราวนี้เขาใจดีซื้อผักแตงกวาเราล้านอันทีเราก็บอกเลยว่าขอบคุณนะคะทีที่จริงแล้วนางคนนั้นคืออีนั่นเหมือนเดิมทำท่าซื้อจากนั้นก็เอาไปทำพังแล้วก็บอกว่านี่กินหมดแล้วนะเอาไปทำด้วยทีพวกเราก็นั่งร้องไห้จู่ๆมีชายคนหนึ่งบอกเองว่าเป็นไรเหรอเดี๋ยวให้ทำเค้กให้ฉันเดี๋ยวฉันจะให้ทุนเธอทีนี้เราก็บอกว่าได้เลยสิทีชายคนนั้นก็ได้ทำให้พวกเราเยอะทีจากนั้นเราก็กินรสชาติของเขาอร่อยจังเลยนะเนี่ยซึ่งเป็นรสชาติที่ดีมากและเป็นต่อสุขภาพของพวกเราตอนนั้นนางคนนั้นเป็นแฟนกับชายคนนั้นนางคนนั้นบอกว่าแกเอาใครเนี่ยมาอย่าบอกนะว่าเอาชู้มาทีผู้ชายคนนั้นบอกว่าผมไม่ได้เอาชู้มาครับคนนี้เนี่ยเขาไม่มีอะไรทำคุณนั่นแหละเป็นคนทำเขาจู่ๆเขาก็ทะเลาะกันทุกคนเนี่ยพากันเชียร์แต่พวกเราแต่ว่าไม่เชียร์นางนั่นเลยนางนั่นน่ะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่เชียร์ฉันเลยจู่ๆเนี่ยเขาก็บอกแกเป็นตัวร้ายไงทีที่ไหนได้ฉันเป็นประธานพวกเราเป็นประธานเลยไล่นางนั่นออกไปจากนั้นพวกเราก็ไม่มีเรื่องแย่อีกต่อไปชายคนนั้นได้บอกอย่างนี้ว่านี่เดินไปไหนเหรอเดินไปด้วยทีเราก็บอกอย่างนี้ว่าเราจะไปสร้างนครพนมน่ะทีนี้ชายคนนั้นบอกอย่างนี้ว่าโอ้เมืองนี้มันใหญ่นะฉันไม่อยากให้เธอสร้างจังเลยแต่ว่าฉันจะสร้างนะแต่ที่เจ็บเงียบก่อนทีพวกเราก็บอกอย่างนี้ว่าขออภัยด้วยนะเธอตามฉันมาได้แต่พวกคนอื่นห้ามตามมาเด็ดขาดเพราะว่าเราเป็นสะพ้ายของพวกเราจากนั้นเขาก็ได้เอาใบไม้บอกลาฉันนี่คือใบไม้เก่าๆที่เขาบอกลาฉันตั้งนานแล้วก็ฉันก็เลยเดินไปหาเขาว่าอย่าเพิ่งกลับก่อนสิฉันมีของขวัญมาให้นะ